วัสดีมิรันดาวันนี้เหมาะจะเล่นว่าวนะเล่นหอค่ะเมียเธอกำลังทำอะไรพูดเหรอนี่นาดาฮ่านะชามุคุไม่ต้องห่วงมิรันดาเมียบอกว่าเธอสามารถเอาว่าวกลับมาได้รออยู่นี่นะว้าเหลือเชื่อไปเลยเฮ้โอ้โอลมแรงขึ้นเรื่อยๆเธอควรจะลงมาเร็วๆนะเมียเราต้องการความช่วยเหลือนะเฮ้ยแมฟริกว้าวเหลือเชื่อนายโชคดีที่ลมช่วยเอาไว้ใช่ไหมเมียถูกลมพัดไปเราต้องตามหาเธอนั่นแหละแม่บ้าเป็นไอเดียที่ดีมากๆไปตามมาลคัมกันเถอะเขาตามหาเธอเจอแน่ๆสวัสดีมาลคัมกำลังตรวจตรามอนสเตอร์ทาวน์อยู่เหรอแมฟริกกำลังมาหาเขาต้องการตามหาเมียเธอถูกลมพัดไปโอเคมาลคัมตามแมฟริกไปที่ทะเลสาบและหาเบาะแสกันมิรันดามาลคัมมาช่วยเราตามหาเมียที่นี่แล้ววันนั้นนะค่ะมาลคัมนายกำลังทำอะไรโอ้นายกำลังเช็คทิศทางลมเพื่อที่จะได้รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนมิรันดาแมฟริกตามมาลคัมไปอะไรเหรอมาลคัมนายหลงทางเหรอโอ้นายต้องการเบาะแสเพิ่มเติมเดี๋ยวก่อนนั่นใช่ว่าวของมิรันดาไหมวันนั้นนะค่ะนั่นไหนอ่ะช้าก่อนอะไรอยู่ในนั้นนั่นมันเมียเธอถูกลมพัดเอาไว้เร็วๆมันพัดเธอลอยไปอีกแล้วแมฟริกมาลคัมบอกว่าเขาเร็วไม่พอเอาเชือกนี้ไปแล้วดูว่านายจะจับเมียได้ไหมไม่เป็นไรแล้วเมียแมฟริกมาช่วยเธอแล้วโอ้ไม่ช้าเกินไปเธอปลิวไปอีกแล้วโอ้ดูเหมือนเธอกำลังจะปลิวไปชนภูเขา
อู้คราวนี้เอาเธอลงมาที่พื้นกันเถอะ คงต้องบอกว่าเธอดูไม่จืดเลยนะเมีย แต่อย่างน้อยเธอก็ปลอดภัย คุณพวกเขาซะ และมิรันดาบอกว่า เธอจะรักษาให้เอง พี่ดา โอเค เราพร้อมจะไปกันแล้ว แล้วเจอกันนะมอนสเตอร์ทรัคขอให้โชคดีจนกว่าจะพบกันใหม่ ว้าว สวัสดีเมีย ดูเหมือนกำลังสนุกอยู่เลยนะ ว้าวเมียช่างน่าประทับใจจริงๆ ยังไงก็ระวังหน่อยนะ โอ้ไม่ระวังเมีย แย่แล้วเมีย เป็นไรไหม เธอทำท่อแตกตอนที่ตกลงมา ตอนนี้น้ำกำลังจะท่วมบ่อแล้ว เราต้องเรียกแมฟริก จะรีบกลับมานะเมีย สวัสดีลิตเติ้ลแมฟริก ทำไมเศร้าจังเลย โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว เธอหวังให้แทมโพูรีนจะทำให้เธอลอยขึ้นในอากาศและบินได้ ฉันมั่นใจว่าเธอจะจัดการมันได้ในท้ายที่สุดนะ เจ้าหนูน้อย ฉันมีงานให้เธอนะ เมียกำลังบินโชว์หมุนตัวอยู่ แต่ดันลงไปติดอยู่ในบ่อ และน้ำกำลังจะท่วม เธอไปตามความช่วยเหลือมาเร็วๆเลยได้ไหม เมีย เธอยังอยู่ไหม บ่อถูกน้ำท่วมไปครึ่งหนึ่งแล้วมัฟริก เราควรตามใครมาช่วยเมียกันดี ไมโลและมิชใช่แล้ว ไปตามพวกเขากันเถอะ สวัสดีเจ้ารถมอนสเตอร์เครน มีบางอย่างเกิดขึ้น ทุกคน ทุกคน ฟังนะทุกคนมาบริกต้องการความช่วยเหลือ เมียกำลังติดอยู่ในบ่อ ที่น้ำกำลังท่วม ช่วยเธอหน่อยได้ไหม เยี่ยม งั้นไปกันเลย เธออยู่นั่น เร็วๆ เธอใกล้จะจมน้ำแล้ว ไม่ต้องห่วงนะเมีย มาฟริกมาช่วยแล้ว เ
เกือบแล้วทุกคน ใช้ตะขอเกี่ยวขึ้นมา ได้แล้ว ฮ่าฮ่าเมียอย่าหล่นลงไปนะ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะเจ้ารถเครน เป็นทีมเวิร์กที่ดีมาก เวลานายทำงานร่วมกัน ตอนนี้นายจะซ่อมท่อพวกนั้นยังไงดี โอ้เยี่ยมเลย แมฟริกเมียต้องการพาชมเมืองเพื่อขอบคุณน่ะ ในที่สุดนายก็บินได้นะมาฟริกขอให้สนุกนะ สวัสดีมิรันดา มันเป็นวันที่เหมาะจะล่องเรือใช่ไหมฮะ มีอะไรเหรอ เธอลืมอะไรบางอย่างงั้นเหรอ เธอบอกฉันไม่ได้เหรอ ตอนนี้ฉันชักอยากรู้ซะแล้วสิ สวัสดีแมฟเวอริกมิรันดาต้องการความช่วยเหลือ เธออยากจะจัดเกม Scavenger Hunt ขึ้นมาสำหรับวันพ่อ นายคิดว่าจะรวบรวมเหล่ามอนสเตอร์มาเล่นได้ไหม เราจะกลับมาเจอเธอที่นี่นะมิรันดา เฮ้ย ทำไมเธอไม่เล่น Scavenger Hunt ในวันพ่อล่ะ ความลับเหรอ น่าสงสัยจังเลยนายกำลังหาใครมาร์ตี้ ไมโล และมิชงั้นเหรอ ฟังดูเหมือนงานปาร์ตี้เลยนะ มิรันดาท้านายดวลเกม Scavenger Hunt นายต้องไปหาเบ็ดตกปลา ลูกบอล และกล้องโทรทัศน์ ฉันไม่เห็นได้ยินเลย อะไรคือความลับทั้งหมดในวันนี้ พร้อมไหม เอาละลุยเลย เฮ้ยแมฟริกทำไมนายเล่น Scavenger Hunt ด้วยล่ะ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลย ทำไมนายพูดไม่ได้ล่ะ
าร์ตี้ บอกฉันทีได้ไหมนายจะเก็บของพวกนี้ไปทำไม นายสาบานว่าจะเก็บเป็นความลับด้วยเหรอ โอเค เฮ้ยทุกคนทำไมนาย โอ้ โอเค เก็บเข้าไปในหีบสมบัติ ทั้งหมดนี้ให้ฉันน่ะเหรอ นี่คือความลับนี่เอง ของขวัญวันพ่องั้นเหรอ ช่างคิดนะ และมันก็เป็นของชอบของฉันซะด้วยสิ ขอบคุณนะทุกคน ฉันสงสัยว่าฉันจะเล่นอะไรก่อนดีกล้องโทรทัศน์เหรอ ไม่ ฉันคิดว่าฉันน่าจะไปตกปลา หรือว่าบางที สวัสดีไมโลและมิทสวัสดีแม็กซ์สนุกกับงานแฟร์ไหม 안보 비비 오 นั่นเป็นปลาหินที่เยี่ยมไปเลย 요 จะไปไหนกันต่อ 오 หมาหมุนเหรอ โอเคไหมแม็กซ์ 오 มีอะไรเหรอแม็กซ์ หมายความว่าไง นายจะบินงั้นเหรอ 오 นายหมายถึงบินขึ้นไปบนฟ้าเหรอ โอ้ นายกำลังพูดถึงอะไรเนี่ย นายบินไม่ได้นะแม็กซ์ โอ้ บางทีแม็กซ์อาจจะต้องการน้ำสักหน่อย เขาดูไม่ค่อยโอเคนะ 아 바비바 마마 야후 오 ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะแม็กซ์ 바비바다바 마 นายจะบินงั้นเหรอ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ไมโลและมิทแม็กซ์อยากจะขึ้นชิงช้าสวรรค์ แต่เขาพูดแต่เรื่องอยากจะบิน มันน่ากลัวนะ นายควรไปเรียกแมฟเฟอริก 오 สวัสดีแมฟเฟอริกกำลังทดสอบรอบการวิ่งอยู่ใช่ไหม 마마 빈나마 띠라라 아말라우 ดูน่าสนุกนะ แต่ตอนนี้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นกับแม็กซ์ ไมโลและมิทต้องการความช่วยเหลือ พวกเขากำลังเรียกนายอยู่ นั่นละพวกเขาตอนนี้ไปกันเถอะ 오
อ๋อเอ๊ะ สวัสดีมาลคัมแน่ใจนะ ว่าทุกคนทำตามกฎของชายหาดวันนี้ อ่าฮะอ่าฮะ ขอโทษที่มารบกวนนะ แต่แม็กซ์มีอาการแปลกๆ และแมฟเวอริกน่าจะใช้ทักษะการแกะรอยของนายได้แมฟเวอริกมาแล้ว เขาจะอธิบายทุกอย่างให้ฟัง อ่าฮะมัน ไมโลและมิชอยู่ที่งานแฟร์กับแม็กซ์และแม็กซ์มีอาการแปลกๆ เขาอยากจะขึ้นชิงช้าสวรรค์และบินขึ้นฟ้านายคิดว่านายช่วยได้ไหม Bah non. เยี่ยม งั้นลงมือกันเลย โอ้ โอ้แย่แล้ว นั่นไม่ใช่ทางแก้ปัญหานะไมโลแมฟเวอริกและมาลคัมมาช่วยแล้ว เล่าให้พวกเขาฟังสิว่าวันนี้นายทำอะไรกันมาบ้าง นั่นแหละแม่บ้า เป็นความคิดที่ดีแมฟเวอริกลองย้อนตามรอยของพวกเขาดู เราจะกลับมาที่ชิงช้าทีหลังนะแม็กซ์นี่คือจุดที่แม็กซ์เริ่มมีอาการแปลก Oh, yeah. อ๋อฮะโอ้ Mais c'est... ๆ ใช่เลย แม็กซ์โดนสะกดจิต โอ้ไม่มันปังนามีนามัน นายกลับมาแล้วแม็กซ์ โอ้ นายถูกสะกดจิต Mamma mia. ทำได้ดีมากแมฟเวอริก นายและมาลคัมช่วยคลายปมปริศนา มินิมานี่บาบู เป็นความคิดที่ดีไมโล พวกนายควรสนุกกันก่อนที่เครื่องเล่นจะปิด แม็กซ์อยากรู้ว่ามีใครอยากไปเล่นชิงช้าสวรรค์กันไหม Oh. Oh. ไว้คราวหน้าดีกว่าแม็กซ์ ไว้คราวหน้านะ โอ้ ขอให้สนุกกันในบ่ายวันนี้นะ แล้วเจอกันใหม่ ฉันสงสัยว่าโมกำลังทำอะไร เขาดูยุ่งมากเลย โม ระวัง โม เป็นอะไรไหม ใช่แล้ว ฉันไม่มั่นใจว่าต้นไม้นี้มันแข็งแรงขนาดไหน โอเค ฉันจะไปตามแมฟเวอริก สวัสดีแมฟเวอริก ทำช่วงล่างใหม่มาเหรอ โมกำลังมีปัญหา เขาขับรถตกหน้าผา และหล่นลงไปติดบนต้นไม้ นายช่วยหน่อยได้ไหม นายกำลังจะไปตามเมียเหรอ ฉันคิดว่าเธอออกไปนอกเมืองนะ ใช่แล้ว ไมโลและมิชสามารถช่วยได้ โชคดีใช่ไหมที่มีต้นไม้อยู่ตรงนั้น เอาละไปกันเถอะ 아,
บางทีพวกเขาอาจจะหยุดทำงานในวันนี้ โมแมฟริกกำลังหารถมาช่วยจำแน่นๆนะ แมฟริกต้องการความช่วยเหลือในการตามหาไมโลและมิชช่วยหน่อยได้ไหม บางทีพวกเขาอาจจะอยู่บ้าน พวกเขาไม่อยู่ ลองหาเบาะแสดู นายกำลังแกะรอยใช่ไหม ดีเลย เอาละร่องรอยหยุดอยู่ตรงนี้ ครีมกันแดดเหรอ มันหมายความได้แค่อย่างเดียวใช่ไหม ชายทะเล ใช่แล้ว โอ้ใช่แล้วมาลคัมมีชายหาดเยอะไปหมดในมอนสเตอร์ทาวน์แล้วมันควรเป็นที่ไหนล่ะ ชายหาดด้านที่ได้รับแสงแดดมากที่สุด ใช่แล้ว ทุกคนเราต้องการความช่วยเหลือ โมติดอยู่บนต้นไม้ที่หน้าผา เขาต้องการความช่วยเหลือตอนนี้ ไปกันเถอะ โมรอก่อนนะแมฟริกกำลังพารถมาช่วย เมีย โชคดีที่เธอมาที่นี่ เธอรู้ได้ยังไง โอ้ เธอไม่เจอใคร เธอเลยไปดูที่จอมอนิเตอร์ของแมฟริก โชคดีมากๆเลย ขอบคุณมากนะเมีย แล้วเจอกันใหม่นะ ลาก่อนนะทุกคน สวัสดีมาร์ตี้ ดูเหมือนนายจะไม่ได้เล่นอยู่บนนี้คันเดียวนะ ประทับใจเลยใช่ไหม นายอยากจะโชว์ให้เมียดูว่านายวิ่งได้เร็วแค่ไหนใช่หรือเปล่า โอ้โอ้ดูเหมือนแสงแดดจะทำให้มาร์ตี้ตาพร่าระวังนะมาร์ตี้ มีทางโค้ง เห็นเขาไหมเมีย เราควรไปตามแมฟริก สวัสดีแมฟริก แมฟริก มีอุบัติเหตุที่หน้าผา เราต้องการความช่วยเหลือ มาร์ตี้อยากทำให้เมียประทับใจ แต่เขาเกิดอุบัติเหตุพลัดตกหน้าผา ใช่แล้ว เราอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากมิแรนดาด้วยเหมือนกัน
mari babo. Mana mana ba? Ina ma ba. โอ้แย่จัง นายทั้งสองทะเลาะกันอีกแล้ว แต่ยังดีนะ ที่ไม่มีอะไรร้ายแรง แมฟริกต้องการความช่วยเหลือของมิรันดา มาร์ตี้น่าจะอยู่ตรงไหนสักแห่งในป่า Ma. นายไม่เห็นเขาใช่ไหม แต่เขาจะต้องอยู่แถวนี้ นั่นมันอะไร เขาคือมาร์ตี้ นายโชคดีที่ไปติดอยู่บนต้นไม้นะมาร์ตี้ นั่นแหละค่ะนั่นเอง ตรงประเด็นเลย เราจะเอาเขาลงมายังไง Mama, Bina ma. ใช่แล้ว เมียเอาเขาออกมาจากต้นไม้ได้ นายทั้งคู่เอาใบไม้มารองข้างล่าง เพื่อรับเขา Oh. โอ้ เมีย เธอช่วยบินขึ้นไปแล้วผลักมาร์ตี้ลงมาได้ไหม พร้อมไหม เขาตกลงมาแล้ว ไม่เป็นไรนะมาร์ตี้ มิรันดาจะทำให้นายดีขึ้น นั่นเองน่าโหค่ะ Nè nọ, mà là Anana, Mina mana mana. น้ามันนะอ้าวนะตาน ายโชคดีที่มีเพื่อนดีๆนะมาร์ตี้ Hey. Oh. แล้วเจอกันคราวหน้านะ เหล่ารถมอนสเตอร์